กราบสวัสดีครับผมตรวจพลรวมสินบ่าย3 งวดวันที่ 1 มิถุนายนทุกท่านโชคดีมีชัยถูกพลรวมสินกันทั่วหน้าเลยครับ